ระวังตัวด้วยนะ เป็นห่วงบอกเลย เป็นห่วง เฮ้ย เจฟได้ข่าวว่าตามหาอยู่ผมสังเกต หมวด ตอนนี้ผู้กองเจตอยู่ที่ไหน ไปตามจับเรื่องยาครับที่เข้าไปนะ รับอยู่วะพูดว่าเป็นห่วงนะผมไม่ได้พูดแบบนี้กับใครบ่อย เป็นอะไรกันอ่ะ